Cat Corner โรงแรมแมวที่เหมือนสวรรค์ของเจ้านายตัวจริง ที่นี่มีห้องหลายขนาด S M L ไปจนถึงห้อง VIP พักสบายเหมือนอยู่บ้าน เปิดแอร์ 24 ชั่วโมง เย็นสบาย ของเล่นเพียบไม่มีเบื่อ มีกล้องให้เจ้าของดูแมวได้ตลอด 24 ชั่วโมง อุ่นใจเหมือนไปด้วยกัน ทั้งห้องทั้งอุปกรณ์ ดูแลดีแบบมืออาชีพสุดๆ ใครกำลังมองหาที่ฝากน้องแมว แนะนำเลย Cat Corner